ณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมีถ้ำแห่งหนึ่งที่ทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวอันน่าทึ่งทั้งความมีชีวิตชีวาความตายและการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเมื่อทีมนักโบราณคดีเริ่มขุดสำรวจพื้นที่แห่งนี้พวกเขาก็ได้พบกับสิ่งที่เปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตของชาวนีแอนเดอร์ทัลซึ่งเต็มไปด้วยหลักฐานทางวัฒนธรรมและร่องรอยวิถีชีวิตประจำวันอย่างละเอียดและที่พิเศษที่สุดคือการค้นพบในปี 2021 เมื่อนักวิจัยได้เปิดประตูเข้าสู่ห้องลับภายในระบบถ้ำแห่งนี้ซึ่งถูกปิดผนึกตัดขาดจากโลกภายนอกมานานถึง 40,000 ปีในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนไปเปิดบันทึกหน้าสำคัญของสถานที่พำนักทางประวัติศาสตร์ที่เป็นบ้านของญาติสนิทที่สุดทางสายวิวัฒนาการของเรากับเรื่องราวของนีแอนเดอร์ทัลกลุ่มสุดท้ายของโลกสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับกลุ่มถ้ำกอแฮมตั้งอยู่บนชายฝั่งยิบรอลตาดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรทางตอนใต้สุดของสเปนโดยซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบใต้หน้าผาหินปูนสูงชันกลุ่มถ้ำแห่งนี้ประกอบไปด้วยถ้ำหลัก4แห่งได้แก่ถ้ำกอแฮมถ้ำแวนการ์ดถ้ำไฮยีน่าและถ้ำเบนเนตในอดีตถ้ำเหล่านี้เคยตั้งอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินแต่ด้วยระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นตลอดหลายพันปีทำให้ปากถ้ำค่อยๆขยับเข้ามาอยู่ติดขอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนดังเช่นปัจจุบันแม้จะมีการค้นพบสถานที่นี้ครั้งแรกในปี 1907 แต่ก็ต้องรอจนถึงช่วงทศวรรษที่ 1990 จึงเริ่มมีการขุดค้นอย่างเป็นทางการเมื่อนักโบราณคดีตระหนักว่าพื้นที่นี้อุดมไปด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งสิ่งที่น่าแปลกใจคือแม้เราจะไม่พบโครงกระดูกของนีแอนเดอร์ทัลหรือโฮโมเซเปียนภายในถ้ำเลยแต่กลับพบร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์ที่ต่อเนื่องยาวนานกว่า 100,000 ปีซึ่งเก่าแก่กว่าช่วงเวลาที่มนุษย์สมัยใหม่เดินทางมาถึงยุโรปตะวันตกเมื่อราว 40,000 ปีก่อนนั่นเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนว่านี่คือถิ่นฐานของนีแอนเดอร์ทัลหลักฐานชิ้นสำคัญมาจากเศษซากอาหารทะเลซึ่งตลอดการขุดค้นหลายปีนักวิจัยพบเปลือกหอยแมลงภู่จำนวนมหาศาลรวมถึงกระดูกปลาแมวน้ำและโลมาซึ่งซากเหล่านี้ไม่สามารถถูกคลื่นซัดเข้ามาเองตามธรรมชาติได้อีกทั้งยังปรากฏรอยกรีดจากมีดหินหรือเครื่องมือชำแหละอย่างชัดเจนนอกจากนี้บนพื้นถ้ำบางส่วนยังปรากฏรอยขีดไขว้เป็นตารางคล้ายกับสัญลักษณ์แฮชแท็กที่ถูกขุดลึกลงไปในเนื้อหินแม้จะยังเป็นที่ถกเถียงว่าใครคือเจ้าของผลงานแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อมั่นว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยนีแอนเดอร์ทัลเมื่อกว่า 39,000 ปีก่อนคำถามที่น่าสนใจคือรอยขีดเขียนที่ดูหยาบๆเหล่านี้จะนับเป็นงานศิลปะได้หรือไม่และหากคำตอบคือใช่นี่จะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และระดับสติปัญญาของพวกเขานั่นเองแม้จะมีการค้นพบถ้ำแห่งนี้ตั้งแต่ปี 1907 แต่พื้นที่ดังกล่าวกลับถูกปล่อยทิ้งและลืมเลือนอย่างเป็นทางการจากทั้งภาครัฐและแวดวงวิชาการเป็นเวลานานจนกระทั่งถึงช่วงทศวรรษที่ 1990 โดยมีหลักฐานเป็นจารึกจากปี 1943 ที่ยืนยันว่าไม่มีกิจกรรมสำรวจใดๆเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นสาเหตุหลักมาจากมุมมองในอดีตที่ยังไม่เห็นศักยภาพทางโบราณคดีของถ้ำประกอบกับอุปสรรคใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อยิบรอนตาถูกใช้เป็นฐานทัพทหารยุทธศาสตร์ทำให้การเข้าถึงพื้นที่ถูกจำกัดอย่างเข้มงวดส่งผลให้การวิจัยทางพลเรือนทั้งหมดต้องถูกระงับไปโดยไม่มีกำหนดสัญญาณของการสำรวจเริ่มกลับมาอีกครั้งในช่วงทศวรรษที่ 1940 เมื่อวิศวกรทหารจากหน่วยทหารช่างหลวงนามว่าคิดลี่และวอร์ดได้ค้นพบเครื่องปั้นดินเผาเครื่องมือหินรวมถึงซากกระดูกมนุษย์และสัตว์ก่อนจะรายงานข่าวผ่านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นข้อมูลนี้กระตุ้นให้ผู้ว่าราชการยิบรอนตาแจ้งเรื่องไปยังพิพิธภัณฑ์อังกฤษนำไปสู่การขุดค้นครั้งแรกในปี 1945 โดยร้อยโทจอร์จเบเกอร์อเล็กซานเดอร์นักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์แต่ท้ายที่สุดนั้นถ้ำก็ถูกทิ้งร้างอีกคำรบเนื่องจากกระแสความสนใจในเรื่องนีแอนเดอร์ทัลยุคนั้นยังไม่มากพอผสมโรงกับความไม่แน่นอนทางการเมืองในช่วงหลังสงคราม
การขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเต็มรูปแบบจึงเพิ่งจะมาเริ่มต้นขึ้นจริงจังในทศวรรษที่ 1990 โดยเฉพาะจุดเปลี่ยนในปี 1989 ภายใต้โครงการถ้ำยิบรอนตาซึ่งมุ่งเน้นศึกษาการตั้งถิ่นฐานของนีแอนเดอร์ทัลอย่างละเอียดโครงการนี้ได้รับแรงผลักดันจากความก้าวหน้าทางมนุษยวิทยาที่เริ่มตระหนักแล้วว่ายิบรอนตาคือที่มั่นสุดท้ายของมนุษย์กลุ่มนี้เมื่อผนวกเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นการวิเคราะห์ DNA และการตรวจสอบอายุวัตถุที่แม่นยำขึ้นจึงช่วยให้นักวิจัยสามารถตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมคำถามสำคัญที่นักโบราณคดีสงสัยมาตลอดคือนีแอนเดอร์ทัลสามารถเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลได้หรือไม่คำตอบในปัจจุบันยืนยันชัดเจนแล้วว่าทำได้และหลักฐานที่หนักแน่นที่สุดก็มาจากยิบรอนตานี่เองความท้าทายในอดีตคือการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลซึ่งเคยต่ำกว่าปัจจุบันมากทำให้พื้นที่ชายฝั่งเดิมที่มนุษย์ยุคหินเคยทำกิจกรรมจมอยู่ใต้น้ำจนหมดสิ้นแต่ถ้ำในยิบรอนตามีความพิเศษทางภูมิศาสตร์เพราะตั้งอยู่ใกล้กับแนวชายฝั่งมาโดยตลอดแม้ในยุคน้ำแข็งจึงเปรียบเสมือนหน้าต่างบานสำคัญที่เปิดให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างนีแอนเดอร์ทัลกับทะเลโดยเฉพาะที่ถ้ำแวนการ์ดซึ่งยังคงรักษาสภาพหลักฐานทางโบราณคดีไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุดจากการขุดค้นในชั้นดินทรายของถ้ำแวนการ์ดนักวิจัยพบหลักฐานของกิจกรรมในชีวิตประจำวันที่ชัดเจนมากนั่นคือร่องรอยของเตาไฟที่ยังหลงเหลือทั้งเท่าฐานและการเปลี่ยนสีของเม็ดทรายจากความร้อนภายในกองไฟเหล่านั้นพบเปลือกหอยแมลงภู่และหอยหมวกจำนวนมากที่ผ่านการเผาไหม้ยืนยันถึงการปรุงอาหารกินกันในที่พักอาศัยนอกจากนี้ยังมีความน่าทึ่งของหลักฐานการผลิตเครื่องมือหินเมื่อนักโบราณคดีพบกลุ่มสะเก็ดหินที่กระเทาะออกมาจากแกนหินก้อนเดียววางกองอยู่ด้วยกันจนสามารถนำมาต่อกลับเป็นรูปทรงเดิมได้ราวกับจิ๊กซอว์สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ถ้ำแห่งนี้ถูกรบกวนน้อยมากทำให้เราสามารถย้อนรอยขั้นตอนการทำงานของช่างทำเครื่องมือหินนีแอนเดอร์ทัลได้อย่างละเอียดในทุกขั้นตอนขยับลึกลงไปในชั้นตะกอนตอนกลางหลักฐานการบริโภคสัตว์ทะเลยิ่งปรากฏชัดเจนขึ้นนอกจากสัตว์บกอย่างแพะภูเขาและกวางแดงแล้วยังพบชิ้นส่วนกระดูกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลหลากหลายชนิดเช่นกระดูกนิ้วของแมวน้ำเมดิเตอร์เรเนียนที่มีรอยกรีดจากเครื่องมือหินอย่างชัดเจนรวมไปถึงซากของโลมาทั่วไปโลมาปากขวดและปลาทรายแดงแม้กระดูกโลมาบางชิ้นจะไม่มีรอยตัดแต่บริบทแวดล้อมบ่งชี้ว่าซากเหล่านี้ไม่ได้ถูกสัตว์นักล่าอื่นลากเข้ามาและในช่วงเวลานั้นถ้ำอยู่ห่างจากทะเลกว่า1กิโลเมตรดังนั้นการที่สัตว์ทะเลขนาดใหญ่เหล่านี้จะมาปรากฏในถ้ำได้ย่อมเกิดจากการขนย้ายโดยมนุษย์เพื่อนำมาเป็นอาหารอย่างไม่ต้องสงสัยภาพรวมจากถ้ำแวนการ์ดได้ลบล้างความเชื่อเดิมที่ว่านีแอนเดอร์ทัลไร้ความสามารถในการล่าสัตว์ทะเลหรือจัดการทรัพยากรชายฝั่งซึ่งเคยเป็นข้อสันนิษฐานที่ใช้โจมตีว่าเป็นสาเหตุแห่งการสูญพันธุ์แต่หลักฐานใหม่นี้ชี้ชัดว่าการใช้ทรัพยากรทางทะเลของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นวิถีชีวิตที่มีระบบและทำต่อเนื่องมายาวนานสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่านีแอนเดอร์ทัลมีศักยภาพในการปรับตัวและใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมชายฝั่งได้ไม่แพ้มนุษย์สมัยใหม่ที่อพยพมาจากแอฟริกาเลยทีเดียวครับการค้นพบล่าสุดที่ถ้ำแวนการ์ดเปิดเผยความลับด้านเทคโนโลยีของนีแอนเดอร์ทัลเมื่อนักวิทยาศาสตร์พบเตาไฟอายุราว 65,000 ปีที่ถูกออกแบบเป็นพิเศษเพื่อผลิตน้ำมันดินสำหรับใช้เป็นกาวในยุคหินหลักฐานทางเคมีจากถ่านไม้และพืชร็อกโรสชี้ว่ามีการควบคุมอุณหภูมิอย่างตั้งใจโดยสันนิษฐานว่าพวกเขาใช้กวนโนหรือมูลค้างคาวผสมทรายกลบลงไปเพื่อให้ความร้อนค่อยๆสกัดเรซินออกมาโดยไม่ทำให้ใบไม้ไหม้เป็นจุลเพื่อพิสูจน์สมมติฐานนี้ทีมวิจัยได้ทดลองสร้างเตาไฟจำลองด้วยเทคนิคเดียวกันโดยนำใบร็อกโรสมากลบด้วยทรายและเผาไฟนาน2 ชั่วโมงผลลัพธ์ที่ได้คือยางไม้เหนียวที่เรียกว่าแลปดานัมซึ่งเมื่อนำไปทดสอบยึดหัวลูกศรเข้ากับด้ามไม้ก็ได้อาวุธหอกที่แข็งแรงและใช้งานได้จริงแม้จะต้องรอการยืนยันเพิ่มเติมแต่การค้นพบนี้ถือเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ที่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนทางภูมิปัญญาของนีแอนเดอร์ทัลและเป็นกุญแจสำคัญให้นักโบราณคดีใช้มองหาหลักฐานทางเทคโนโลยีในลักษณะเดียวกันจากแหล่งอื่นๆต่อไปในปี 2021 ทีมนักโบราณคดีจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติยิบรอนตาสร้างความฮือฮาด้วยการค้นพบห้องลับที่ซ่อนอยู่ลึก 13 เมตรบริเวณท้ายถ้ำแวนการ์ดพื้นที่นี้ถูกตะกอนทับถมปิดตายไว้อย่างสมบูรณ์มานานกว่า 40,000 ปีทำให้สภาพแวดล้อมทางโบราณคดีภายในยังคงความดั้งเดิมไว้อย่างน่าทึ่ง
จากการสำรวจภายในห้องพบซากสัตว์หลายชนิดเช่นแมวป่าไอเบเรียไฮยีน่าและแร้งซึ่งยากจะหลงเข้ามาในพื้นที่ลึกขนาดนี้ได้ด้วยตัวเองนอกจากนี้ยังพบเปลือกหอยสังทะเลขนาดใหญ่ที่ต้องอาศัยการขนย้ายมาจากชายฝั่งที่อยู่ห่างไกลหลักฐานทั้งหมดนี้ชี้ชัดว่าเป็นกิจกรรมของมนุษย์ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแม้ทฤษฎีทั่วไปจะระบุว่านีแอนเดอร์ทัลสูญพันธุ์ไปเมื่อ 40,000 ปีก่อนแต่หลักฐานจากกลุ่มถ้ำกอแฮมกลับบ่งชี้ว่าพวกเขาอาจดำรงเผ่าพันธุ์ในพื้นที่นี้ยาวนานกว่านั้นโดยในบางการศึกษาเสนอว่าอาจอยู่รอดมาจนถึงช่วง 32,000 ถึง 24,000 ปีก่อนซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันมากในบริบทของวิวัฒนาการหากสมมติฐานนี้เป็นจริงยิบรอนตาจะถือเป็นป้อมปราการสุดท้ายที่นีแอนเดอร์ทัลกลุ่มสุดท้ายของโลกใช้หลบภัยท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมและแรงกดดันจากมนุษย์สมัยใหม่ที่นี่จึงเปรียบเสมือนฉากจบอันเงียบสงบแต่ทรงพลังของเผ่าพันธุ์พี่น้องที่เคยยืนหยัดเคียงข้างเรามาตลอดในหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติ